วันนี้วันที่11 เดือนมกราคมนะครับก็ได้พาน้องๆก็เรียกว่านักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลกวนกรดจำนวน10 ฐานนะครับก็มาลงเอามือสามัคคีที่บ้านถันรองช่อจุกชัยกับแม่งนะครับมาวันนี้มาช่วยกันปลูกพริกก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งของโครงการโคโรนาโมเดลของอำเภอถุงส่งนะครับสิ่งตำบลกวนกรดก็ถือว่าเป็นนำร้องวันนี้พาน้องๆมาลงครับได้5 ประสบการณ์ในชีวิตของการทำเกษตรพอเพียงก็ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นนโยบายที่ดีของพัฒนาชุมชนนะครับของโครงการพัฒนาชุมชนที่ได้เริ่มโครงการนี้ขึ้นมาในทั่วประเทศไทยถือว่าเป็นโครงการนี้เป็นโครงการของการอยู่ยังพอเพียงตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องการจิตการของเรานะครับตามชาติพระราชาการถือว่าสู้ภัยโควิดอย่างหนึ่งนะครับอันตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปให้รู้จักกับน้องๆนะครับว่าตอนนี้ก็ทำอะไรกันบ้างแล้วนะครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปเล่นน้องๆกันนะครับนะน้องหน้าโมเดลที่โคกปลูกไม้5 ระดับไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้เพิ่งวันนี้เอามือกันได้เพิ่งบ้านหนองช่อนะกังเรกนะเอามือท่ามาคีบมาปลูกพลิกนูปุยชุดเศรษฐกิจและสังคมขึ้นใหม่สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงเอามือท่ามาคีครับนี่ประธานนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบมันตำบลกวนกรดนะครับนี่คือเอาขี้มูไปต้มดินปลูกต้นพริกไปขุดพริกต้นพริกนะนี่มาไม่วุ่นดีตอนนี้มีกรามไปแล้วคุณภาพชีวิตพิชิตความยากจนทฤษฎีครับนี่พิจิตรนะครับกำลังคุ้นลุ่มแบ่งหน้าที่กันคุ้นลุ่มเอามือท่ามาขี้ปลูกพริกนะครับปลูกพริกในโคกหนองนาโมเดลที่โคกปลูกไม้5 ระดับไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม่หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิตฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมขึ้นใหม่สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทยสร้างชีวิตใหม่ด้วยโคกหนองนาโมเดล